ท็อปิกของวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยคือเรื่องของการรู้จักตัวเองมากขึ้นผ่านการเล่าเรื่องราวของเราบนอินเทอร์เน็ตเหตุผลที่ผมดึงท็อปิกนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่านี่เป็นท็อปิกที่ผมส่วนตัวแล้วหลงใหลจริงๆและผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากเลยอย่างแน่นอนส่วนตัวผมเองนะครับผมค้นพบตัวเองมากที่สุดและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากที่สุดก็คือในช่วงเวลาที่ผมได้มีโอกาสทำ YouTube นั่นเองคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองชัดเจนนะว่าเราอยากทำอะไรแต่ทีนี้พอเราเริ่มต้นรู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรแล้วเราเริ่มวิ่งตามสิ่งนั้นความคาดหวังกับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันเราคิดว่าถ้าหากเราเรียนจบเราจะรู้สึกดีมากถ้าหากเราคิดว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจตัวเองเราจะโคตรรู้สึกภูมิใจแต่พอความเป็นจริงพอเราได้มีโอกาสทำสิ่งนั้นแล้วไอ้ความเป็นจริงมันดันไม่ได้เหมือนกับภาพจินตนาการที่เราเคยเห็นและนั่นแหละมันเลยทำให้ผมเนี่ยเกิดคำถามสงสัยตลอดว่าแล้วทีนี้ผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะค้นหาตัวเองเจอกระบวนการของการตกตะกอนตัวเองครับผมจะเรียกโมเดลนี้ว่า 3R ครับ 3R ย่อมาจากอะไรบ้างตัวแรกนะครับผมจะเรียกมันว่า reflect แปลเป็นไทยประมาณว่าการสะท้อนตัวเองการสะท้อนเรื่องราวบางอย่างที่อีกฝ่ายจะเล่าให้เราฟังหรือว่าตัวเราเจอมาเองแล้วเราก็เรียกว่ามานั่งตกตะกอนว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นยังไงตัวที่2ครับ review คือการที่เรากำลังทบทวนข้อมูลบางอย่างตัวที่3ครับ repeat จะแปลว่าการทำซ้ำไปเรื่อยๆมาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยครับคำว่า reflect ครับกระบวนการที่ผมใช้ในการตกตะกอนตัวเองเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องมาจากการที่ผมต้องมานั่งทบทวนก่อนว่าณช่วงเวลานั้นผมเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างณอาทิตย์นั้นหรือวันนั้นผมพบเจอกับเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผมโตมากขึ้นมันคือการกลับมานั่ง reflect สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพื่อดูว่ามีสิ่งไหนที่ตัวเราณปัจจุบันนี้แตกต่างจากตัวเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพราะฉะนั้นครับวิธีการหนึ่งที่เราจะสามารถ reflect ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมันก็คือการตั้งคำถามที่ทรงพลัง powerful question มีหน้าตาเป็นยังไง powerful question ครับเป็นคำถามที่ชวนให้เรานั้นมานั่งคิดดูว่าอะไรคือความแตกต่างที่เรามีและที่เราพบเจอผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะเช่นอะไรคือปัญหาที่เราพบเจออาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่แล้วปัจจุบันนี้เราสามารถก้าวข้ามมาได้แล้วอันนี้เป็นสิ่งเรียกว่าเป็นเทคนิคนึงที่ผมใช้บ่อยที่สุดตั้งแต่ทำช่องประกรณ์วินมาแล้วเพราะว่าผมคิดจริงๆว่าผมอยากให้ช่องนี้มันเป็นเปรียบเสมือนกับการบันทึกสิ่งที่ผมเรียนรู้ในวัยช่วง20นะช่วงเวลานี้ซึ่งมันคือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาวัยรุ่นที่ถ้าหากมันผ่านไปแล้วเราก็จะไม่สามารถกลับมาย้อนดูได้อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกวิธีการที่จะสามารถบันทึกสิ่งนี้ไว้แล้วก็เก็บไว้ตลอดได้ไม่ว่าผมจะโตไป30-40ผมก็ยังสามารถย้อนกลับมาดูตัวเองในวัย20ว่าตอนนั้นผมพูดอะไรบ้างผมพูดอะไรไม่ make sense บ้างผมออกมาแชร์ความคิดตัวเองในหลายๆอย่างซึ่งสิ่งเหล่านั้นผมว่ามันมีค่ามากและตัวผมเองครับก็จะสามารถตกตะกอนได้ไวมากขึ้นด้วยว่าตัววินในวัย20ณวันนั้นเติบโตมาไกลมากเลยนะเมื่อเทียบกับวินในวัยlet's say 30ในวันนี้มันคือไดอารี่ชิ้นดีอันนึงนั่นเองและถ้าหากผมได้ตกตะกอนว่าผมก้าวข้ามปัญหาอะไรมาได้บ้างนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าผมนั้นเนี่ยเติบโตอยู่ตลอดเวลาจริงๆเพราะการที่เราจะรู้ว่าเราเติบโตได้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเราเห็นไงว่าอะไรคือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงเราเห็นบางอย่างที่เราก้าวข้ามมาได้แล้วเมื่อเราเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆมันคือสิ่งหนึ่งที่จะตอกย้ำเราเรื่อยๆว่าเรานั้นกำลังเติบโตอยู่เรื่อยๆนะเรานั้นไม่ได้ใช้เวลาช่วงที่ผ่านมาอย่างเสียเปล่านะและนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่ผมพบเจอเพราะในหลายๆครั้งเวลาที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ยเราพบเจอกับหลายๆอย่างมากเลยผู้คนงานปัญหาต่างๆแต่พอเราไม่มีโอกาสได้มานั่ง reflect ดูตัวเองบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาช่วงที่ผ่านมาไปอย่างสูญเปล่าหรือเปล่าแต่การที่เรามีการตั้งคำถามกับตัวเองซึ่งเป็นคำถามที่ทรงพลังเพื่อให้เรามันสามารถ keep track ตัวเองได้แล้วสร้าง progress ผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวของเราถ่ายทอดประสบการณ์ของเราเนี่ยมันทำให้เรามีหลักฐานว่าเรานั้นเติบโตขึ้นมาจริงๆนะมันคือ proof of progress ครับหลักฐานว่าเราเติบโตขึ้นมาจริงๆเพียงแค่คำถามเรียบง่ายแค่ว่าอะไรคือปัญหาที่เราก้าวข้ามมาได้เนี่ยเราก็จะเติบโตมากขึ้นละถ้าหากเราจะคิดถึงการ reflect นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องปัญหาแล้วคราวนี้มาแชร์ในเรื่องของอนาคตกันบ้างเพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งรีวิวสิ่งที่เราพบเจออย่างเดียวแต่เราสามารถรีวิวสิ่งที่เราอยากจะเห็นในอนาคตก็ได้ถ้าเรามีเงิน100 ล้านบาทอยู่ในบัญชีเราจะใช้ชีวิตในวันต่อวันแบบไหนเพื่อให้เรามีความสุขผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่โคตรทรงพลังแล้วถ้าเราถามตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้มากเลยว่าเราต้องการอะไรในชีวิตแล้วมันเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาตั้งกับตัวเองบ่อยๆเราทุกคนผมเชื่อว่าต่างมีเป้าหมายความสำเร็จใช่ไหมความสำเร็จส่วนตัวที่เราอยากจะสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการแต่ถ้าหากเราลองตั้งคำถามเพิ่มนะถ้าหากวันหนึ่งเรื่องของเงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแล้วชีวิตของเรามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงแน่นอนครับในช่วงแรกๆผมอาจจะเหมือนหลายๆคนนะถ้าผมลองเดาก็คืออาจจะมีแบบไปเที่ยวเนาะใช้เวลาไปเที่ยวให้เต็มที่ใช้เวลาให้สุดเหวี่ยงเลยในสิ่งที่เราเคยอยากทำแต่เราไม่เคยได้ทำไม่ทำงานเลยในช่วงแรกๆแต่ครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะพบกับจุดหนึ่งเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มเบื่อกับกิจวัตรบางอย่างเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเจอทุกวันถ้าหากเราไปเที่ยวบ่อยนะผมเชื่อเลยว่าเราจะรู้สึกเบื่อมีอยู่ช่วงนึงที่แบบผมก็เรียกว่าเป็น
เด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวแต่พอถึงเวลาจริงๆพอเรามีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างนั้นสุดท้ายมันก็มีวันที่เราจะรู้สึกเบื่อก็คือถ้าเราจบมหาลัยแล้วเราก็แบบว่าชีวิตแบบนั้นพอละได้ใช้จนเต็มอิ่มแล้วผมเชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันกับเวลาที่เราสามารถไปถึงเป้าหมายของการได้เงินจำนวนยอดเท่านึงแล้วเพราะฉะนั้นครับถ้าหากเราคิดต่อเนาะแล้วชีวิตแบบไหนที่ตัวเราต้องการในอนาคตพอตั้งคำถามแบบนี้คราวนี้เราจะมีภาพฝันในอนาคตที่เรายังสามารถมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองให้เป็นเป้าหมายได้และเรายังสามารถแชร์เรื่องราวอย่างนั้นออกไปในคลิปได้ด้วยบางคอนเทนต์ในช่วงเริ่มต้นนะผมว่าอาจจะยังไม่จำเป็นต้องโฟกัสไปที่คนดูแบบ 100% ผมว่าการที่เรานึกถึงคนดูเป็นเรื่องที่ดีแต่กระบวนการแรกเลยต้องถามตัวเองก่อนว่าเราชอบสิ่งที่เรียกว่าการทำคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะถ้าหากเราไม่ชอบครับเราไป optimize หรือว่าเราไปโฟกัสที่คนดู 100% ท้ายที่สุดแล้วคนที่ไม่มีความสุขที่สุดก็คือตัวเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องหากึ่งกลางระหว่างสิ่งที่เราชอบการได้เติบโตและประโยชน์ของคนดูอันนี้เป็นตัวอย่างคำถามของข้อแรกนะครับต่อไปครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของรีวิวกันถ้าเรากลับไปนั่งข้อแรกใช่ไหมฮะพอเราได้คำตอบจากการ reflect แล้วเนี่ยสิ่งถัดมาที่สำคัญมากๆเราจะต้องมานั่งรีวิวสิ่งที่เราได้ถ่ายทอดออกมาคำว่ารีวิวในที่นี้ครับกระบวนการของมันคือการกลับมาสนใจหรือว่าดูว่าไอสิ่งที่เราได้ตกตะกอนชีวิตออกมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นบทเรียนกับเรายังไงได้บ้างอย่างเช่นอาทิตย์นี้ผมสามารถก้าวข้ามปัญหาของการทำอีบุ๊กแล้วกันอีบุ๊กเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ง่ายดีก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาของการไม่เคยเขียนอีบุ๊กมาก่อนแล้วปัจจุบันนี้ผมสามารถเขียนอีบุ๊กให้สำเร็จได้เรียบร้อยแล้วโอเคคราวนี้สิ่งที่ผมตกตะกอนก็คือผมได้ก้าวข้ามปัญหาอะไรมาบ้างผมรู้วิธีการเขียนอีบุ๊กมากขึ้นผมรู้ว่าต้องเขียนอีบุ๊กยังไงที่เราจะสามารถมอบ value ให้กับคนได้มากที่สุดช่วงตอนเขียนเนี่ยเครียดมากเลยว่าจะทำยังไงออกมาให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้ผมก้าวข้ามมาได้แล้วพอมานั่งรีวิวใช่ไหมฮะผมก็มานั่งดูว่าไอ้สิ่งที่ผมเรียนรู้เนี่ยจากการเขียนอีบุ๊กผมจะสามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอนำมาเล่ายังไงได้บ้างสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะแชร์ก็คือเหตุผลเนาะที่การออกมาทำคลิปวิดีโอถึงเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ดีที่สุดหรือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดเพราะทุกๆครั้งเวลาที่เราได้เล่าบางสิ่งบางอย่างเราได้แชร์ออกไปเนี่ยตัวเราครับกำลังเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นไปในตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ผมกำลังแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอยู่ผมก็กำลังเรียกว่าเรียนรู้สิ่งที่ผมกำลังรู้ไปในตัวมีโค้ดหนึ่งของทางคุณเจมส์เคลียร์ที่ผมชอบมากๆคนที่เรียนรู้เนื้อหามากที่สุดไม่ใช่นักเรียนนะแต่เป็นคุณครูต่างหากมีแต่คนที่เข้าใจเนื้อหาได้จริงๆเท่านั้นที่จะสามารถถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาในภาษาที่เข้าใจได้อย่างง่ายตอนที่ผมได้อ่านโค้ดนี้ครั้งแรกผมคือแบบรู้สึกว้าวมากเพราะว่าการที่เราออกมาแชร์ไม่ใช่เป็นการที่เราบอกทุกคนว่าเรารู้มากกว่าทุกคนแต่เป็นเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ของตัวเองที่จะเติบโตและการที่ทุกคนได้ผลลัพธ์จากเราหรือการที่ทุกคนได้ประโยชน์จากเรามันเป็นหนึ่งในผลพลอยได้ที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวเราและตัวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราสามารถเปลี่ยนมุมมองมาโฟกัสที่ว่าการทำคอนเทนต์การมาเล่าเรื่องราวของตัวเองมันคือหนึ่งในการพัฒนาเติบโตของตัวเราว่ามันทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นเข้าใจสิ่งที่เราตกผลึกมากขึ้นและเรายังสามารถจดจำไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้ได้มากขึ้นด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกอินกับการถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้อย่างมหาศาลมากแน่นอนเพราะฉะนั้นprocess ของการรีวิวมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะเอาสิ่งที่เราตกตะกอนมาจากช่วงของการ reflect เนี่ยมาถ่ายทอดเอานำมาออกมาเล่าและมันก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนด้วยถ้าหากเราสามารถทำติดต่อกันได้นานมากพอเนาะจะมีหลายคนที่ได้รับประโยชน์ตรงนั้นผมว่ามันคือโมเมนต์ที่ดีมากเลยนะเราเติบโตไปเรื่อยๆแต่ในระหว่างนั้นเราก็สามารถช่วยคนไปได้เรื่อยๆด้วยมันฟังดูอาจจะเป็นแบบอุดมคตินิดนึงนะแต่มันเป็นวิธีคิดที่ผมรู้สึกว่าผมคิดแล้วผมสบายใจผมคิดแล้วผมรู้สึกดีที่ได้ทำในสิ่งที่ทำแล้วมันก็มีความสุขโดยที่เราไม่ยึดติดกับปัจจัยภายนอกเยอะเกินไม่ได้ยึดติดว่าวิวต้องเยอะไหมไม่ได้ยึดติดว่าเราต้องรีบเติบโตไหมเพราะในเวลาเดียวกันเรากำลังเติบโตอยู่เรื่อยๆและเรารู้ตัวดีว่าเรากำลังเติบโตและนั่นนะครับก็คือเรื่องของ process ของการรีวิวเมื่อกี้เราได้เรื่องของ reflect นะฮะเรื่องของรีวิวต่อไปครับกระบวนการสุดท้าย repeat ครับการ repeat คือการทำซ้ำนั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าผมเคยมีโอกาสได้เจอ content creator หลายคนเนาะหนึ่งสิ่งครับที่เป็นความท้าทายมากๆก็คือการทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆแม้ในวันที่เราอาจจะไม่เห็นผลมันก็ตามแต่ต้องยอมรับครับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเหมือนกันเนาะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมี reflect กับ repeat เพื่อทำให้เราเห็นว่าเรากำลังโตขึ้นรูปแบบการโตมันมีหลายรูปแบบตัวเลขเนาะในเชิง statistic กับตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราสามารถโฟกัสไปที่การเติบโตของส่วนตัวบุคคลได้แล้วหรือก็คือตัวผมหรือว่าตัวของทุกคนเองเราจะสามารถ repeat หรือทำสิ่งนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆ
ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Infinity ถ้าเราสามารถ repeat สิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆครับเราจะสามารถตกตะกอนตัวเองมากขึ้นได้ทุกคนจำเรื่องราวที่ผมได้แชร์ไปในตอนแรกเริ่มได้ไหมฮะที่ผมได้เล่าว่าตอนที่เราคิดว่าเราอยากจะเรียนจบมาเราจะมีความสุขเราได้ทำบริษัทสตาร์ทอัพเราจะมีความสุขแต่ทีนี้พอเราได้มีโอกาสทำแล้วเรากลับรู้สึกว่าตัวเองไม่แฮปปี้พอเราไปพบเจอสิ่งใหม่เรามีความสุขแล้วตอนนี้บางทีเราไปเจอบางอย่างที่มันสปาร์คแต่พอเวลานานเข้าผ่านไปเรากลับไม่รู้ทำไมว่าความสุขของเรากลับลดลงเรื่อยๆนั่นเป็นเพราะว่าตัวเราไม่ได้มีโอกาสมานั่งreflect แล้วก็ review ตัวเองอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับกระบวนการของการ repeat มันคือการทำสิ่งนี้ซ้ำจนเป็นไลฟ์สไตล์ซ้ำแบบไม่มีวันหมดและสิ่งหนึ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือการเรียนรู้เรื่องตัวเองนี่แหละแต่ในเวลาเดียวกันถ้าหากเราเรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้นเราก็จะสนุกกับการเติบโตได้มากขึ้นด้วยเพราะหลายๆครั้งเราอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าหากเราเข้าใจตัวตนของเราเข้าใจความชอบของเราความสนใจของเราก็จะสามารถเติบโตได้อย่างเรื่อยๆและการทำคอนเทนต์ครับผมก็เชียร์นะว่าถ้าหากใครทำเป็น YouTube เนี่ยส่วนตัวผมเป็นคนชอบ YouTube นะเพราะ YouTube มันเหมือนกับว่ามันทำให้เรามาสามารถแชร์เรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นในรูปแบบที่มันยาวได้ถ้าคลิปสั้นเนี่ยเราจะต้องแบบเล่าให้กระชับใช่ไหมจะต้องมีฮุกแบบดึงความเร็วมากเลยเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตกตะกอนตัวเองแต่เหมือนกับว่าเราทำเพื่อต้องการยอดวิวอะไรแบบนี้ซึ่งผมส่วนตัวก็คือเลือกคลิปยาวมากกว่าในการได้ออกมา reflect ตัวเองเนาะมานั่งรีวิวแล้วก็ reflect ตัวเองเพราะฉะนั้นครับการทำ YouTube ประมาณ1คลิปต่ออาทิตย์เนี่ยผมว่ากำลังเป็นช่วงเวลาที่ดีถ้า1วันเนี่ยผมว่าอาจจะถี่เกินไปแต่ว่า1อาทิตย์เนี่ยผมว่าเหมาะสมเลยเพราะทุกๆอาทิตย์แน่นอนครับเราจะเจอความเปลี่ยนแปลงเยอะมากใช่ไหมบางทีอาจจะเป็นเจองานนู้นงานใหม่เข้ามาเจอปัญหานี้เจอปัญหานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีครับที่เราจะได้มานั่งดูว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างเราเติบโตยังไงบ้างก็คือการวนกลับไปที่ process แรกครับกลับไปนั่งที่ reflect ใหม่อีกรอบผมเชื่อเลยครับว่าการที่เราสามารถวนลูปเนี้ย reflect review แล้วก็ repeat ได้มันจะทำให้เราเห็นชีวิตเราโดยภาพรวมเนี่ยได้ง่ายขึ้นเราจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นเลยว่าเส้นทางการเติบโตของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วถ้าหากผมอยากขอแชร์เรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยจาก Steve Jobs เนาะเขาเคยแชร์ว่าเราไม่สามารถ connect the dot forward ได้คือเราไม่สามารถเชื่อมเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเนี่ยไปข้างหน้าได้แต่เราสามารถเชื่อมเหตุการณ์ต่างๆแบบย้อนหลังได้ว่าทุกอย่างมันย้อนมาแล้วมัน make sense มากที่เรามาถึงจุดนี้และการทำสิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เราเห็นดอทในชีวิตได้เร็วมากขึ้นเพราะการที่เราเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวเองว่าตัวเราเนี่ยคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาหรือเป็นคนที่สามารถตกตะกอนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้บ่อยนั่นเท่ากับว่าเรากำลังเพิ่มดอทในชีวิตให้เห็นได้ง่ายขึ้นกว่าคนอื่นถ้าหากเปรียบเทียบกันถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตโดยที่แบบมานั่งตกตะกอนอยู่เรื่อยๆเนาะอาจจะแบบเขาก็ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปนี่แหละแต่แค่ไม่ได้มีโอกาสมานั่ง reflect ไม่มีโอกาสมาได้นั่ง keep track เนี่ยบางทีครับเราอาจจะไม่สามารถเชื่อมโยงบางเหตุการณ์ได้แล้วอาจจะไม่ได้รู้เท่าทันตัวเองมากขนาดนั้นรู้ตัวอีกทีผ่านมาแล้ว1เดือน2เดือน3เดือน1ปีที่ผ่านมารู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรมันคือรูปแบบการใช้ชีวิตแบบ auto pilot แต่การออกมานั่ง reflect review แล้วก็ repeat เนี่ยในการแชร์เรื่องราวของเรามันทำให้เรารู้เท่าทันตัวเองอยู่ตลอดเวลาและนั่นครับมันทำให้เรา connect the dot ได้เร็วขึ้นผมกล้าพูดเลยว่าในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมาที่ผมขยันโพสต์คลิป YouTube เนี่ยผมเชื่อแล้วว่าพอผมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมเห็นชัดขึ้นว่าผมกำลังรู้สึกอะไรถ้าหากผมเริ่มรู้สึกแย่ผมจะรู้เลยว่าเริ่มไม่ดีละผมต้องหาวิธีแล้วว่าผมจะแก้ยังไงได้บ้างผมต้องไปแก้เพนพอยต์ตรงไหนเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีได้มากขึ้นและนั่นแหละครับก็คือเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถออกมารู้จักตัวเองได้มากขึ้นออกมาค้นหาตัวเองผ่านการเล่าเรื่องราวของคุณบนโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งต้องบอกเลยครับว่าไอ้ 3R เนี่ยที่ผมได้แชร์ไปเนาะมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งถ้าหากเราออกมาทำคอนเทนต์ผมว่าเราจะพบเจออยู่ทั้งหมด4โอกาส4โอกาสนี้จะประกอบไปด้วย opportunity to learn คือโอกาสในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการทำคอนเทนต์เรียนรู้ในเรื่องของการที่เราสามารถมาพูดหน้ากล้องได้ซึ่งเป็นทักษะที่หลายคนรู้สึกกลัวในช่วงแรกๆและผมก็ไม่ชินเหมือนกันผมก็เพิ่งมาชินได้ไม่นานจากการที่ผมเพิ่มชั่วโมงบินให้ตัวเองและเล่าอยู่เรื่อยๆและนั่นครับทำให้ผมกลายเป็นคนที่สามารถสื่อสารตามที่ใจเราต้องการได้อันที่2เนาะโอกาสที่เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นต่อไป opportunity to meet like-minded people โอกาสที่3คือการที่เราจะมีโอกาสได้พบเจอกับกลุ่มคนที่เขาคิดเหมือนกับเราประโยคนึงที่ผมชอบมากจากหนังสือStill Like an Artist กับ Show Your Work นะครับของคุณ Austin Kleon เขาบอกเลยครับว่าการที่เราเอาสิ่งที่เราเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่เราให้ค่าหรือว่างานของเรามาแชร์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะทำให้เราครับเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนเหล่านั้นที่ใส่ใจเรื่องเดียวกับเราเนี่ย
ได้มากขึ้นแล้ววันนี้ผมกล้าพูดเลยครับว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเคยเป็นแค่คำพูดที่ผมเคยได้ยินนะฟังดูแบบสุดยอดมากเจอแต่คอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่แบบอยู่ดีๆเขาก็รู้จักกันแต่วันนี้ครับผมมีโอกาสประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นแล้วและมันว้าวมากที่เราได้เจอคนที่เขาคิดคล้ายเราคนที่เขาอยากจะทำสิ่งเดียวกับเราคนที่เขามีความฝันคล้ายกับเราและเมื่อไหร่ที่เราเจอคนเหล่านั้นเราจะเติบโตเร็วขึ้นมากเพราะแต่ละคนต่างซัพพอร์ตกันและกันและผมเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่วินในช่วงแรกเริ่มหรือว่าหลายๆคนนะครับอยากจะหาคนที่เขาอยากเติบโตไปเหมือนกันคนที่เขามีความฝันเหมือนกันมันหายากมากนะแต่ถ้าเราหาเจอแล้วเราจะเติบโตได้ไวมากต่อไปครับ opportunity to work ข้อสุดท้ายเนาะ opportunity to work ก็คือโอกาสด้านการงานอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากเราทำคอนเทนต์เราใช้เรื่องราวของเราบนอินเทอร์เน็ตสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ที่ตัวเรานั้นเนี่ยจะถูกค้นพบโดยใครบางคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกับที่เราชื่นชอบแล้วลองจินตนาการดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำคอนเทนต์หรือคุณทำคอนเทนต์บางอย่างมาตลอด2ปีเลยสามารถสร้างฐานผู้ติดตามได้ถึงหลักหมื่นคนหรืออาจจะแสนคนถ้าเราสามารถเรียกว่า optimize หรือว่าทำให้รูปแบบการทำคอนเทนต์เนี่ยเป็น system ได้แล้วเติบโตได้ลองจินตนาการดูนะครับว่าวันหนึ่งสมมุติว่าถ้าเรายังอยากตัดสินใจทำงานอยู่หรืออยากจะรับงานบางอย่างที่เป็นธุรกิจตัวเองหรืออยากจะไปเข้าบริษัทไหนสักแห่งแล้วคนในบริษัทนั้นเขาดันรู้จักเราแล้วหรืออาจจะเป็นหัวหน้าในบริษัทนั้นเขาเห็นเรซูเม่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยติดตามคอนเทนต์คนนี้อยู่โอกาสต่างๆมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะเพราะว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากหลายๆคนคือเรามีสิ่งที่เรียกว่า active resume มันคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่บอกว่าเราทำอะไรบ้างใช่ไหมแต่คำว่า active resume มันก็คือหน้าโซเชียลมีเดียของเราที่กำลังบอกว่าเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราทำอะไรไปบ้างแล้วคนที่เป็นหัวหน้าเขาชอบมากแน่ๆครับถ้าเขาสามารถดูได้เลยว่าเมื่อ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาทีมงานที่มาสมัครเขาเนี่ยทำอะไรไปบ้างในช่วงเวลาว่างเขาให้เวลากับอะไรมันสะท้อนถึงหลายอย่างมากเลยนะว่าคนนี้ productive คนนี้มี vision คนนี้มีเป้าหมายคนนี้เขามีใจที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าแค่งานหลักมาสะท้อนหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราทำคอนเทนต์จึงประกอบไปด้วย4โอกาสขอทวนอีกรอบนึงนะฮะโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้โอกาสที่เราจะได้ค้นหาตัวเองซึ่งก็คือสิ่งที่เราได้พูดคุยกันวันนี้โอกาสที่เราจะได้พบเจอกับกลุ่มคนที่คิดคล้ายกับเราหรือคิดเหมือนกับเราและ4โอกาสที่จะได้ทำงานทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทั้งเรื่องของงานประจำที่เราอยากจะเข้าหาวันนี้ผมก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ